자, 이제 10강은 영성 성장의 원리 세 번째 시간입니다. บทที่10เป็นเรื่องเกี่ยวกับหลักการเจริญเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณที่3นะครับ 자, 예. 로마서 8장 7절 육신의 생각은 하나님과 원수가 되나니 이는 하나님의 법에 굴복지 아니할 뿐 아니라 할 수도 없음이라. 배나무에 배가 열리기 위해 어떤 과정이 있습니다. 소가 새끼 한 마리 낳는 것도 한 사람이 태어나 늙어 죽음에 이르는 것도 어떤 과정을 거칩니다. 마찬가지로 한 사람이 주 안에서 거듭나 영적으로 성장하고 성숙해져 가는 것도 역시 어떤 과정을 거치게 되어 있습니다. 그러면 우리는 어떤 과정을 거치며 영적 변화를 예. ลงบทที่8ข้อที่7เพราะว่าการเอาใจใส่เนื้อหนังนั้นก็คือการเป็นศัตรูต่อพระเจ้าไม่ปฏิบัติตามธรรมบัญญัติของพระเจ้าและที่จริงไม่สามารถปฏิบัติตามได้ทุกสิ่งมีกระบวนการที่ทำให้เกิดผลเหมือนอย่างต้นสาลีหรืองัวจะคลอดลูกตัวหนึ่งหรือคนหนึ่งจะเกิดมาและแก่ตายนั้นจะต้องผ่านกระบวนการบางอย่างในทำนองเดียวกันการที่คนหนึ่งบังเกิดใหม่ในองค์พระผู้เป็นเจ้าจะต้องมีชีวิตที่เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ในฝ่ายจิตวิญญาณจำเป็นต้องผ่านกระบวนการบางอย่างด้วยเช่นกันแล้วกระบวนการไหนที่เราประสบกับการเปลี่ยนแปลงฝ่ายจิตวิญญาณ 우리가 영성 성장하려면 어떤 과정이 있다는 거예요. เราต้องการการปรับกระบวนการในการเจริญเติบโตสำหรับฝ่ายจิตวิญญาณนะครับ 어떤 과정이 필요한가 한번 보겠습니다. เราดูว่ากระบวนการคืออะไรในการเจริญเติบโตสำหรับฝ่ายจิตวิญญาณของเรานะครับ 첫째, 경험. 영적인 성장과 변화는 삶의 현장, 즉 경험이 반드시 필요합니다. 우리가 지난 날을 돌아볼 때 영적 성장은 항상 삶의 현장에서 일어나는 인생의 경험을 통해 일어났음을 보게 됩니다. 어떤 사람이 고난을 통해 주님을 만나고 영적으로 성장했다면 그 고난이 경험이 되는 것입니다. 경험이 없이는 영적인 변화도 있을 수 없다는 것을 기억한다면 우리에게 일어나는 모든 경험, 성경은 그것을 범사라고 말합니다. 모든 경험은 버릴 것이 없습니다. 1. ประสบการณ์การเติบโตและการเปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณทุกชีวิตจะต้องผ่านประสบการณ์เมื่อเรามองย้อนกลับไปในอดีตเราจะเห็นถึงการเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณที่เกิดขึ้นเสมอผ่านทางประสบการณ์ในชีวิตถ้าคนหนึ่งได้พบพระเจ้าผ่านทางความทุกข์ยากความยากลำบากเหล่านี้เองจะกลายเป็นประสบการณ์ที่จะทำให้จิตวิญญาณของเราเติบโตขึ้นได้และเห็นถึงคุณค่าที่มาจากพระเจ้า 제가 이 사역을 하면 사실은 외국인들은 하지 않아요. จริงๆแล้วผมรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าในการทำพันธกิจผมไม่ทำงานเกี่ยวกับคนต่างชาตินะครับ 우리 한국 목회자들만 했습니다. ผม 그동안. รับใช้พันธกิจของพระเจ้าเกี่ยวกับผู้รับใช้เป็นคนเกาหลีเท่านั้นนะครับ 중국 같은 경우는 이게 조선족만 했죠. ตอนที่ผมไปประเทศจีนก็จริงๆแล้วผมทำพันธกิจของพระเจ้าเกี่ยวกับเผ่าโจซอนเป็นคนเกาหลีแต่ว่าผู้ภาษาจีนได้เพราะว่าเขาอยู่ที่ประเทศจีนนานๆนะครับ 그분들은 통역이 필요 없어요. เพราะเขาทั้งหลายไม่ต้องการผู้แปลนะครับ 그런데 이번에는 희한하게 태국 우리 현지 목회자들과 지도자들을 대상으로 처음으로 하는 겁니다. แต่เป็นสมณะแบบนี้ก็เป็นครั้งแรกเพราะว่ามีผู้รับใช้เป็นคนไทยกับผู้รับใช้เป็นคนเกาหลีอยู่ร่วมกันนะครับ 그런데 이게 저한테는 삶의 현장입니다. อันนี้คือจริงๆแล้วอันนี้คือการทำพันธกิจของพระเจ้าแบบนี้คือเป็นชีวิตของเราในการทำพันธกิจของพระเจ้าจริงๆครับ 이 현장이 있기 때문에 또 다른 영적 성장이 있을 줄 믿습니다. เพราะประสบการณ์แบบนี้เขาทำให้ข้าพเจ้าเจริญเติบโตขึ้นด้วยนะครับ 그러니까 우리에게는 그 현장이 있어야 된다는 거예요. จริงๆแล้วเราต้องการทุกคนต้องการทำพันธกิจของพระเจ้าโดยตรง 그런데 이 현장만 갖고 되는 게 아니라 두 번째 이제 필요한 것이 나옵니다. มีสิ่งที่อีกครั้งนะครับ 자, 무언가 보겠습니다. เราจะดูด้วยกันนะครับ 말씀, 경험 다음으로 필요한 것이 말씀입니다. 우리 삶의 현장에서 일어나는 경험과 말씀이 만나야 합니다. 그때 말씀은 우리의 경험을 해석하고 우리 모습을 비추어주는 역할을 합니다. 말씀이 없는 경험은 우리의 영성을 부실하게 하고 경험이 없는 말씀은 능력이 없는 이론이 되고 맙니다. 내 삶의 현장에서 일어나는 경험과 말씀이 만날 때 객관적인 말씀은 주관적인 말씀이 되고 나에게 들려지는 주의 음성이 됩니다. 예. 2. สิ่งที่เราต้องการคือพระวจนะของพระเจ้าเมื่อเราต้องเผชิญกับประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราพระวจนะของพระเจ้าจะมีบทบาทในการตีความผ่าน
ประสบการณ์ของเรา และสะท้อนออกมาถึงชีวิตของเรา ถ้าประสบการณ์ที่ไม่มีพระวจนะจะทำให้จิตวิญญาณของเรารู้สึกอ่อนแอ และพระวจนะที่ไม่มีประสบการณ์ จะกลายเป็นสิ่งที่ไร้ความหมาย ดังนั้นในการดำเนินชีวิตของเราจำเป็นต้องมีประสบการณ์ร่วมกับพระวจนะของพระเจ้า 그런데 이 경험이라는 현장이 있어도 ก็มีแต่ประสบการณ์นะครับ 말씀이 있어야 됩니다. ต้องการพระวจนะของพระเจ้าด้วยครับ 왜 그러냐면 그 말씀이 그 현장을 해석을 해줘요. เพราะว่าพระวจนะนั้นตีความประสบการณ์นั้นด้วยครับ 우리가 지금 이 경험을 갖고 있으면서 말씀이 있기 때문에 우리를 이 해석을 해주는 겁니다. เพราะเรามีประสบการณ์และพระวจนะด้วยเพราะฉะนั้นเราสามารถตีความประสบการณ์ได้นะครับ 그러면 이 해석을 해준 거로 끝나는 게 아니라 이 다음 단계가 또 있습니다. 뭔가 보겠습니다. เราแค่ตีความเท่านั้นไม่ใช่มีอีกครั้งนะครับ 세 번째, 겸손. 성경이 말하는 겸손은 우리가 일반적으로 생각하는 겸손과는 성격이 다릅니다. 성경적 겸손이란 경험과 말씀으로 나에게 들려지는 주의 음성을 받아들이는 것을 의미합니다. 우리의 경험을 말씀에 해석할 때 그 말씀의 해석을 인정하고 수용하는 것이 영적 변화에 반드시 필요합니다. 바울은 로마서에서 육신의 생각을 다음과 같이 말합니다. 로마서 8장 7절에 육신의 생각은 하나님과 원수가 되나니 이는 하나님의 법에 굴복치 아니할 뿐 아니라 할 수도 없습니다. 영적으로 교만한 사람은 주의 음성을 반대하는 이론, 즉 변명을 가지고 있습니다. 경험 속에 들려지는 주의 음성을 받아들이는 겸손이 없다면 영적 변화는 일어나지 않습니다. 왜 그렇습니까? 3. พระคัมภีร์ได้บอกกับเราเรื่องเกี่ยวกับความถ่อมใจ ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราคิดแบบทั่วๆไป ความถ่อมใจตามหลักพระคัมภีร์คืออะไร คือการยอมรับเสียงขององค์พระผู้เป็นเจ้า ผ่านทางประสบการณ์ด้วยพระวจนะ เป็นการยอมรับพระวจนะของพระเจ้าผ่านทางประสบการณ์ของเรา สิ่งนี้จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงฝ่ายจิตวิญญาณคำว่าคริสเตียนในภาษากรีกเปาโลกล่าวถึงแนวคิดในเรื่องนี้ในเรื่องเนื้อหนังดังนี้โรมบทที่ 8 ข้อที่ 7 เพราะว่าการเอาใจใส่เนื้อหนังนั้นคือการเป็นศัตรูต่อพระเจ้าไม่ปฏิบัติตามธรรมบัญญัติของพระเจ้าและที่จริงไม่สามารถปฏิบัติตามได้ความเย่อหยิ่งในด้านฝ่ายจิตวิญญาณเป็นสิ่งที่ต่อต้านพระสุรเสียงของพระเจ้าจะทำให้การเปลี่ยนแปลงฝ่ายจิตวิญญาณนั้นไม่เกิดผลหากเราไม่มีความถ่อมใจจะทำให้เราไม่สามารถยอมรับองค์พระผู้เป็นเจ้าผ่านทางประสบการณ์ได้ทำไมเป็นแบบนั้นล่ะ 첫째는 경험을 하기 위해서는 현장이 필요하고 ที่หนึ่งเพื่อประสบการณ์ต้องการ현장이요? 네. 현장을 처음 현장, 현장. 체험 현장, 삶의 현장에 네. ประสบการณ์ชีวิตของเรา 네, 끄떡끄떡. การดำเนินชีวิตของเราดีกว่า 자, 하여간 이 경험을 하려면 현장이 필요합니다. จริงๆแล้วถ้าเราประสบการณ์ต้องการการดำเนินชีวิตของเราด้วยครับ 그런데 이 현장을 해석을 해주려면 말씀이 필요합니다. จริงๆแล้วถ้าเราตีความการดำเนินชีวิตของเราต้องการพระวจนะของพระเจ้าครับ 이 말씀이 우리가 사는 이 현장을 해석을 해주면 그걸 받아들이는 게 겸손이라는 ถ้า 거예요. เราทั้งหลายพระวจนะของพระเจ้าตีความการดำเนินชีวิตของเราทั้งหลายเรายอมรับความจริงข้อนี้สิ่งนั้นคือความถ่อมใจนะครับ 그 삶의 현장을 해석한 그 경험을 이 받아들이는 때 우리가 영적 성장이 일어난다는 거예요. ถ้าเราทั้งหลายยอมรับ뭐를 받아들인다고 했죠? 그 해석을 한 것을 받아들일 때 ถ้าเรายอมรับสิ่งที่ตีความประสบการณ์ด้วยพระวจนะของพระเจ้า 그러니까 여러분들도 저도 그렇고 이번 이 경험이 상당히 큰 영성의 회복을 줍니다. จริงๆแล้วผมกับและพี่น้องทั้งหลายทุกคนก็เหมือนกันนะครับการประสบการณ์แบบนี้ทำให้เราทั้งหลายช่วยเจริญเติบโตสำหรับฝ่ายจิตวิญญาณของเรานะครับ 제가 이 외국 집회를 여기 이 태국 말고 다른 나라를 가보면요. จริงๆแล้วผมไปน้ำสมาราที่ต่างประเทศนะครับ 말씀을 갖고 그 나라의 이 선교사님들이나 이렇게 만나 보면요. ถ้าเราพบพวกเขาทั้งหลายด้วยพระวจนะของพระเจ้า 상당히 많은 것을 배우게 됩니다. ผมมีโอกาสที่เรียนมากมายนะครับ 그래서 이 삶의 현장을 풀어준 것을 받아들일 때 우리가 영성이 회복된다는 ถ้า 겁니다. เราทั้งหลายยอมรับสิ่งที่ตีความการดำเนินชีวิตของเราทั้งหลายถ้าเรายอมรับอย่างนั้น
เราจะรอนตบโทษสำหรับไฟชีวิตวิญญาณของเราด้วยครับ 근데 왜 우리가 이 현장을 해석한 것을 받아들이는 이 겸손이 필요하냐면 ทำไมเราต้องการทอมใจที่ยอมรับตีความการดำเนินชีวิตของเรา 우리가 회복되는 것도 있지만 จริงๆแล้วเราฟื้นฟู 이 받아들일 때 성령께서 역사하십니다. ถ้าเราทั้งหลายยอมรับความจริงข้อนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงกระทำเนื้อชีวิตของเราทั้งหลายด้วยครับ 이번 여러분들 집회를 통해서 많은 자신을 아마 해석을 했을 겁니다. พี่น้องทั้งหลายผมคิดว่าพี่น้องทั้งหลายมีโอกาสที่ดีที่ตีความชีวิตของพี่น้องทุกคนเองด้วยนะครับ 그걸 여러분들이 받아들이는 것이 겸손입니다. ถ้าพี่น้องทั้งหลายยอมรับความจริงข้อนี้สิ่งนั้นคือความถ่อมใจต่อพระพักของพระเจ้าครับ 그때 네 번째 성령께서 역사합니다. ตอนนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงกระทำเนื้อชีวิตของพี่น้องทั้งหลายอย่างแน่นอนนะครับ 자, 어떤 말씀인가 보겠습니다. เราจะดูพระวจนะของพระเจ้าคืออะไรครับ 네 번째, 성령. 우리가 경험 속에 들려지는 주의 음성을 받아들이면 성령이 우리 인생에 개입을 합니다. 성령은 진리의 영이십니다. 그러므로 주의 음성을 받아들이면 성령이 역사하지만 우리가 주의 음성을 거절하면 성령이 우리 인생에 개입할 수 없게 됩니다. 우리가 회개할 때 하나님의 역사를 경험하는 것도 마찬가지 원리입니다. 회개란 우리의 경험을 해석해주는 말씀을 인정하는 것을 말합니다. 회개는 우리가 하나님 앞에 겸손해졌을 때 할 수 있는 일이며 우리의 모든 이론을 하나님의 말씀 앞에 굴복시켰을 때 일어나는 일입니다. 예. เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำให้เรายอมรับพระสุรเสียงของพระเจ้า ผ่านทางประสบการณ์ของเรา พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเข้ามาแทรกแซงชีวิตของเรา พระวิญญาณบริสุทธิ์คือจิตวิญญาณแห่งความจริง เพราะฉะนั้นถ้าเรายอมรับพระสุรเสียงของพระเจ้า พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำงานในชีวิตของเรา แต่ถ้าเราปฏิเสธพระสุรเสียงของพระองค์ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ไม่สามารถเข้ามาแทรกแซงในชีวิตของเราได้ เช่นเดียวกับที่เราได้สัมผัสถึงการกระทำของพระเจ้าเมื่อเราได้กลับใจใหม่ การกลับใจใหม่คืออะไร คือการยอมรับพระวจนะที่ตีความประสบการณ์ของเรา การกลับใจเป็นสิ่งที่เราทำได้ เมื่อเรามีชีวิตที่ถ่อมใจลงต่อพระพักของพระเจ้า และยอมจำนนต่อพระวจนะของพระเจ้า 예. 그래서 이 성령을 역사가 일어나려면 우리 삶을 해석한 걸 받아들여야 된다고 그랬어요. ผมอธิบายว่าเราต้องการสิ่งที่ตีความการดำเนินชีวิตของเราทั้งหลายเพื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงกระทำเนื้อชีวิตของเรานะครับ 이 받아들인다는 게 해결하는 거예요. 이게. การยอมรับนั้นคือแก้ไขนะครับ 그러니까 우리가요, 이 말씀이 자꾸 나의 삶을 해석을 해줘야 돼요. เพราะฉะนั้นเราต้องการว่าพระวจนะของพระเจ้าตีความชีวิตของเราทั้งหลายตลอดเวลานะครับ 그리고 그 해석된 걸 받아들이는 게 해결하니까요. ถ้าเราทั้งหลายยอมรับการตีความการดำเนินชีวิตของเราทั้งหลายเรายอมรับความจริงข้อนี้คือแก้ไขนะครับ 그때 성령이 역사를 해주신다. ตอนนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงกระทำเนื้อชีวิตของเรา 자, 그렇게 될 때 받아들이고 회개할 때 성령께서 역사할 때 어떤 일이 벌어지냐면은 예, 아니야 그냥 예. 한국 사람만 얘기하는 걸 하고 예, 예. 자 일단은 급하니까 다섯 번째로 넘어갑시다. 해결로 들었으면 미안합니다. 다섯 번째, 능력. 성령이 우리의 삶에 개입했다는 말은 성령의 능력이 임했다는 의미입니다. 성령의 능력은 죄의 능력과 권세를 파하는 능력입니다. 많은 사람들이 죄가 능력이요 권세임을 모릅니다. 더 나아가 자기의 능력으로는 죄의 능력을 이길 수 없음을 모릅니다. 바울도 처음에 이 사실을 몰랐다가 나중에 알고 나서 로마서에서 절망적인 고백을 합니다. 그 절망을 통과하며 죄의 능력을 파할 수 있는 것은 성령의 능력밖에 없음을 알게 되었던 것입니다. 어떤 과정을 거치며 나무가 열매를 맺고 아이가 성장하듯이 우리가 주 안에서 영적 변화를 경험하려면 반드시 경험, 말씀, 겸손, 성령, 능력이라는 과정을 거치게 되어 있습니다. 예. ฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาแทรกแซงในชีวิตของเราเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้เสด็จเข้ามาในชีวิตของเราฤทธิ์เดชของพระวิญญาณเป็นฤทธิ์เดชที่มีอำนาจสามารถทำลายการปกครองของความบาปได้ยิ่งกว่านั้นความสามารถของเราเองไม่สามารถเอาชนะอำนาจของความบาปได้ในตอนแรกอาจารย์เปาโลก็ไม่ทราบถึงเรื่องนี้แต่ต่อมาท่านก็ได้เรียนรู้และสารภาพผ่านทางหนังสือพระธรรมโรมเพราะว่าไม่มีสิ่งใดนอกจากฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณที่สามารถช่วยลบล้าง
บาปนั้นได้ในกระบวนการบางอย่าง เช่นเดียวกับที่ต้นไม้มีผลและเติบโตขึ้น เปรียบเสมือนกับเด็ก ถ้าเราต้องการมีประสบการณ์ที่เปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณในองค์พระผู้เป็นเจ้า เราต้องผ่านกระบวนการที่เรียกว่าประสบการณ์ และการเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยความถ่อมใจ พึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์และฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าต่อไหมคะซาอูลและดาวิดมีบทเรียนสำหรับเรา 1. ทั้งสองมีประสบการณ์ในการทำบาปต่อพระเจ้าในชีวิต 2. พระวจนะของพระเจ้ามาถึงซาอูลและดาวิดประสบการณ์ของพวกเขาคือการได้พบพระวจนะ 3. ซาอูลได้แก้ตัวแต่ดาวิดกลับใจ คนหนึ่งปฏิเสธพระวจนะ คนหนึ่งยอมรับพระวจนะของพระเจ้า 4. ซาอูลสิ้นอำนาจของพระวิญญาณการแบ่งแยกแต่ดาวิดได้กลายเป็นผู้เขียนพระวจนะวันนี้เราก็จะมีชีวิตอยู่ไปวันๆทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันเดียวกลายเป็นประสบการณ์ในชีวิตของเราเราควรแยกแยะระหว่างสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีด้วยตาเปล่าของเราแต่ให้เรามองจากมุมมองฝ่ายจิตวิญญาณเราจึงสามารถได้ยินเสียงของพระเจ้าผ่านทางประสบการณ์ได้นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราจึงรู้สึกขอบพระคุณสำหรับทุกอย่างหูของเราก็สำคัญประสบการณ์ของเราจึงกลายเป็นสิ่งที่มีค่ามากถ้าเราต้องการที่มีหูที่สามารถได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้าเราต้องมีชีวิตที่ถ่อมใจก่อนเราจึงสามารถยอมรับพระสุรเสียงของพระเจ้าได้ดังนั้นคนที่รู้ถึงเรื่องนี้จึงยอมรับว่าการได้รับความยากลำบากเป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเราวันนี้เราจะมาพบกับประสบการณ์และพระวจนะของพระเจ้าด้วยการรอคอยเสียงของพระเจ้าที่จะนำมาให้พวกเราได้ฟังกัน 예, 오늘 상당히 기네. 끝까지 다 읽었어요? 아, 역시 그랬구나. 그러니까 이 마지막 단계는 능력입니다. ก็ลำดับสุดท้ายคือฤทธิ์ของพระเจ้าครับ 그래서 경험, ประสบการณ์ 말씀, พระวจนะของพระเจ้า 겸손, ยังถ่อมใจความถ่อมใจ 성령, พระวิญญาณบริสุทธิ์ 능력. ฤทธิ์ของพระเจ้า 예, 요렇게 능력 단계까지 가는 건데 เราไปถึงลำดับถึงนี้นะครับ 우리가 이 말씀이 나의 삶을 해석해서 능력 단계까지 가야 됩니다. ถ้าเราพระวจนะของพระเจ้าที่ความชีวิตของเราทั้งหลายเราสามารถไปถึงลำดับที่มีอำนาจของพระเจ้า 왜냐면은 이 능력까지 가야 되는 이유가 뭐냐면 เพราะว่ามีเหตุผลที่เราต้องไปถึงลำดับฤทธิ์ของพระเจ้า 죄가 능력이고 권세기 때문에 그래요. 죄가 능력이고 권세기 때문에 그렇습니다. เหตุผลนั้นเพราะว่าความบาปนั้นฤทธิ์มีอำนาจสูงสุดนะครับ 그래서 우리가 이 죄를 이기질 못해요. เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถต่อสู้กับความบาปได้นะครับ 그러나 말씀이 나의 삶을 해석해줘서 능력까지 가게 되면 이길 수 있습니다. แต่ว่าถ้าเราพระวจนะของพระเจ้าที่กำชีวิตของเราทั้งหลายเราสามารถไปถึงลำดับอำนาจเราสามารถต่อสู้กับความบาปได้นะครับแล้วก็มีชัยชนะด้วยครับ 사울은 왜 망했냐면은 ทำไมซาอูลถูกลำดับชีวิตของตัวเองนะครับ 본인의 삶을 해석을 못했어요. เขาไม่สามารถติดกับชีวิตของตัวเองนะครับ 그러나 다윗이 왜 성공을 했냐면 แต่ทำไมดาวีดมีความสำเร็จเพราะว่าเขา 다윗은 자기 삶을 해석을 했어요. เขาสามารถติดกับชีวิตของตัวเองได้นะครับ 그것을 받아들이고 회개했어요. เขาเฮ้ยเกจ 회개. 예. เขายอมรับสิ่งนั้นแล้วก็กลับใจใหม่ด้วยครับ 우리도 그래서 내 삶을 이 해석을 하고 우리가 그것을 받아들여야 됩니다. พี่น้องครับเราสิ่งที่สำคัญนะครับเราต้องตีความชีวิตของเราทั้งหลายเองแล้วหลังจากเราต้องยอมรับความจริงข้อนี้ด้วยนะครับไม่ใช่ตีความเท่านั้นนะครับเข้าใจไหมครับ 네, 우리 하나님께 영광의 박수 เราต้องโมสรร 드리겠습니다. เสริญพระเจ้านะครับ